ไวหลังจากสอดใส่ 1-2 นาทีไม่สามารถควบคุมการหลั่งได้ก็อาจจะมีปัญหาทางครอบครัวตามมาได้นะครับการปรับเทคนิคการมีเพศสัมพันธ์เรื่องยาและเรื่องสุดท้ายก็คือการผ่าตัดสวัสดีครับผมหมอสุภวัฒน์จาก Eternity Clinic นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะหลังวัยหรือ Premature Ejaculation เรียกง่ายๆว่า PE นะครับซึ่งภาวะนี้นะครับถือว่าเป็นอาการป่วยก็ต่อเมื่อมีการหลั่งไวหลังจากการมีสอดใส่ 1-2 นาทีหรือว่าไม่สามารถควบคุมการหลั่งได้นะครับซึ่งปัญหานี้มักจะพบได้ในเพศชายถึง1 ใน 3นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างคู่รักของคนเหล่านี้ได้นะครับก็อาจจะมีปัญหาทางครอบครัวตามมาได้นะครับซึ่งภาวะ PE นี้นะครับสามารถมีวิธีในการช่วยให้เกิดการยืดระยะเวลาได้หลายๆวิธีนะครับตั้งแต่การปรับเทคนิคการมีเพศสัมพันธ์นะครับ2เรื่องยาและเรื่องสุดท้ายก็คือการผ่าตัดวิธีแรกที่จะให้คำแนะนำก็คือเรียกว่าวิธี Start and Stop Technique ซึ่ง Start Stop Technique นี้นะครับเรียกง่ายๆว่าทำหยุดเราก็ดำเนินการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะครับเมื่อจะถึงภาวะที่เกิดการหลั่งเกิดขึ้นเราก็ทำการหยุด 5-10 วินาทีนะครับเพื่อให้เกิดลดอาการถึงจุดออร์กาซัมนะครับซึ่งหลังจากนั้นเราก็ทำการดำเนินการมีเพศสัมพันธ์ต่อนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับอาจจะทำได้ยากในบางคนเพราะว่าบางคนเนี่ยถึงไวมากน้อยกว่า1 นาทีซึ่งบางคนก็ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับต่อไปวิธีที่2ที่อาจจะช่วยได้ก็คือ squeeze เทคนิคระหว่างมีเพศสัมพันธ์นะครับเมื่อถึงใกล้จุดจะถึงจุดออร์กาซัมนะครับเราก็ทำการรัดบริเวณโคนนะครับด้วยมือของเรานะครับค้างไว้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการหลั่งซึ่งวิธีนี้อาจจะได้ผลในบางคนเพราะว่าบางคนเนี่ยเมื่อมีถึงการหลั่งไวมันไม่สามารถทำให้หยุดการหลั่งได้ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าบางทีถ้าเราบีบแรงหรือหยุดแรงก็อาจจะทำให้มีการบาดเจ็บของอวัยวะเพศได้นะครับวิธีต่อไปก็อาจจะทำการบริหารอุ้งเชิงกรานหรือเรียกว่า Kegel exercise นะครับก็คือการฝึกขมิบนะครับซึ่งขมิบนี้อาจจะไม่ใช่ขมิบแบบทั่วไปแต่ให้ทำการขมิบค้างไว้นะครับก็คือนับในใจ 1-10 นะครับก็คือเวลาทำขมิบคล้ายๆขมิบก้นนะครับแล้วนับในใจ 1-2-3 จนถึง 10 นะครับทำอย่างน้อย 10-15 ครั้งต่อเซตนะครับทำวันหนึ่งได้ 10-20 เซตได้เลยนะครับหรือว่าทำเท่าที่คิดออกนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เป็นการบริหารอุ้งเชิงกรานแล้วก็ช่วยให้การหลั่งไวดีขึ้นได้ในบางคนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องการปรับพฤติกรรมนะครับถ้าเรื่องการปรับพฤติกรรมไม่สำเร็จต่อไปก็เป็นวิธีการใช้ยานะครับซึ่งยากลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นยากลุ่มจิตเวชแล้วก็กลุ่มต้านซึมเศร้านะครับซึ่งสมัยก่อนนี้นะครับยายังไม่มีการพัฒนาอาจจะจำเป็นต้องทานทุกวันนะครับแล้วก็กว่าจะได้ผลนะครับต้องใช้ระยะเวลานานนะครับปัจจุบันนี้เลยมีการพัฒนากลุ่มยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงนะครับก่อนมีเพศสัมพันธ์ซึ่งอาจจะจำเป็นต้องทานก่อนมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย1 ชั่วโมงนะครับเพื่อชะลอหลั่งได้ถึง3-5 เท่าเลยนะครับซึ่งยากลุ่มนี้มีวิจัยบางวิจัยพบว่าบางคนที่ทานยากลุ่มที่ก่อนมีเพศสัมพันธ์เพื่อชะลอหลั่งอย่างน้อย6 ครั้งขึ้นไปนะครับสามารถช่วยฝึกพฤติกรรมแล้วก็ลดการหลั่งเร็วได้โดยไม่ต้องทานยาได้ในอนาคตนะครับสำหรับวิธีที่3ก็คือการผ่าตัดในรายที่ไม่สามารถในการปรับเทคนิคแล้วก็การใช้ยาไม่ได้ผลนะครับแนะนำเรื่องการผ่าตัดชะลอหลั่งซึ่งการผ่าตัดชะลอหลั่งนี้นะครับก็คือการผ่าตัดเอาเส้นประสาทเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกไวของอวัยวะเพศออกบางส่วนนะครับก็สามารถยืดระยะเวลาในการเกิดออร์กาซัมได้ 3-5 เท่านะครับสุดท้ายนี้ภาวะการหลั่งไวนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายสามารถปรึกษาได้ก่อนที่จะเป็นปัญหาจริงๆนะครับ